ษาพุทธธรรมบุพภาชาติชินวรสิริวัฒน์อ่านโดยอนัตตาวันนี้จิตใจของฉันเริ่มรู้สึกปลอดโปร่งเดินจงกรมได้ดีขึ้นและเมื่อเริ่มนั่งสมาธิความตึงเครียดที่เก็บกดอยู่ภายในใจก็ค่อยๆผ่อนคลายลงเหมือนกับเกลียวเชือกที่ค่อยๆคลายออกในตอนเย็นหลังจากเลิกฝึกประมาณ 17 นาฬิกาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วมารวมกันอีกครั้งหนึ่งที่ห้องโถงเวลาประมาณทุ่มตรงคุณแม่จะมาพูดคุยซักถามถึงเรื่องความก้าวหน้าและผลของการปฏิบัติในแต่ละวันซึ่งเรียกว่าการสอบอารมณ์เพราะการปฏิบัติของแต่ละคนจะรู้เห็นไม่เหมือนกันเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างกันด้วยเวลาประมาณ2 ทุ่มจึงเข้านอนได้ผลหน้าตาเธอดูสดชื่นผ่องใสสวยขึ้นเป็นกองรำไพผู้พาฉันมาที่นี่มาเยี่ยมในวันที่3ร้องทักขึ้นฉันยิ้มรับแต่ไม่พูดอะไรช่วยรำไพจัดผลไม้ลงจานเพื่อเป็นอาหารเช้าสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมรำไพมาร่วมปฏิบัติธรรมด้วยในตอนเช้าแล้วกลับไปในตอนเย็นโดยไม่ได้ค้างคืนวันนี้คุณแม่สอนให้พิจารณาพระไตรลักษณ์ลักษณะของความจริง3ประการคือทุกขังเป็นทุกข์ทนไม่ได้อนิจจังความไม่เที่ยงแท้แน่นอนและอนัตตาความไม่มีตัวตนการเดินจงกรมเพิ่มขึ้นอีกเป็น4 จังหวะเมื่อนั่งสมาธิจิตใจของฉันเริ่มสงบและค่อยๆมองเห็นปมต่างๆในชีวิตที่ถูกแก้ออกทีละปมทีละปมด้วยการพิจารณาความหมายอันลึกซึ้งของพระไตรลักษณ์นั่นเองได้เห็นสภาวะธรรมจากการปฏิบัติจริงๆตามที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้วันที่4เป็นธรรมะเรื่องอริยสัจ4คือทุกข์สมุทัยเหตุแห่งทุกข์นิโรธการดับทุกข์และมรรคทางไปสู่การดับทุกข์เสียงใสๆของคุณแม่ก้องอยู่ในหูของฉันมนุษย์ที่เกิดมาทุกคนย่อมมีความทุกข์ประจำสังขารติดมาด้วยคือความแก่ชราความเจ็บป่วยและความตายมนุษย์มักจะไม่ยอมรับความจริงพยายามปิดบังและแก้ไขความจริงโดยการหาอาหารและยามาบำบัดรักษาเพื่อไม่ให้แก่ไม่เจ็บและไม่ตายแต่ไม่มีใครสามารถทำได้สำเร็จเพราะทุกคนต้องตกอยู่ภายใต้กฎธรรมชาติพระพุทธองค์ไม่เคยสอนให้มนุษย์หนีทุกข์แต่สอนให้รู้จักทุกข์พิจารณาหาเหตุแห่งทุกข์และหาแนวทางแก้ไขให้ละและดับทุกข์นั้นเสียเมื่อเหตุแห่งทุกข์ดับสิ้นไปแล้วความสุขก็จะมีมาเองนี่คือหลักของอริยสัจสี่การพิจารณาให้พิจารณาเพียงวันละ1 ข้อเท่านั้นเช่นวันนี้ให้พิจารณาเรื่องทุกข์ก็ให้มองดูความทุกข์ทั้งทุกข์กายและทุกข์ใจทุกข์ใจเช่นความแก่ชราความเจ็บป่วยความตายความพัดพรากจากสิ่งที่รักความประสบกับสิ่งที่ไม่รักความคร่ำครวญร่ำไห้และความแห้งแล้งใจเป็นต้นการเดินจงกรมเพิ่มขึ้นอีก1 จังหวะสมาธิของฉันดีขึ้นเรื่อยๆตามจังหวะของการเดินจงกรมที่เพิ่มขึ้นทุกวันวันที่5สอนให้พิจารณาสมุทัยสาเหตุแห่งทุกข์เมื่อรู้จักทุกข์แล้วก็มาตรวจสอบสาเหตุแห่งทุกข์ว่าเราทุกข์เพราะอะไรเช่นเวลาที่เราโกรธคนที่เราโกรธเขาไม่ได้มาทุกข์กับเราด้วย
เวลาที่เราโกรธคนที่เราโกรธเขาไม่ได้มาทุกข์กับเราด้วยตัวเราเองนั่นแหละที่เป็นทุกข์ฉะนั้นความโกรธจึงเป็นเหตุแห่งทุกข์เราโลภอยากได้ของคนอื่นถ้าไม่ได้ก็เป็นทุกข์ต้องขวนขวายหามาให้ได้สาเหตุแห่งทุกข์ก็คือความโลภเราหลงสังขารร่างกายอยากให้สวยงามเป็นหนุ่มสาวตลอดไปหายามาบำบัดรักษาหาเครื่องสำอางมาเสริมแต่งปกปิดความเป็นจริงเมื่อถึงเวลาแก่หนีไม่พ้นก็เป็นทุกข์สาเหตุแห่งทุกข์ก็คือความหลงนั่นเองการเดินจงกรมเพิ่มขึ้นเป็น6จังหวะจากการได้พิจารณากิเลสทั้ง3ตัวนี้ทำให้ฉันมองเห็นตัวเองได้ชัดเจนยิ่งขึ้นความทุกข์ในใจบรรเทาลงไปพร้อมกับความสุขสงบเพิ่มขึ้นมาตามลำดับพอครบวันที่6จังหวะพอดีตามที่พระอริยสาวกตรัสได้ในพระไตรปิฎกไว้แต่คุณแม่ได้เพียงพิจารณาความปุ้งในขณะที่เดินเป็นระยะไว้ด้วยเพื่อให้รู้จิตหรือนามนี้มีสภาวะอย่างไรแม้แต่เดินอยู่ยังส่ออารมณ์อื่นอีกหากเผลอสติการพิจารณาธรรมเป็นเรื่องนิโรธการดับทุกข์โดยนำเอากิเลสทั้ง3ตัวนี้แล้วก็ให้พิจารณาหาอุบายในการดับทุกข์มนุษย์ปุถุชนย่อมมีกิเลสติดตัวมาเป็นของธรรมดาฉะนั้นการพยายามที่จะไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนั้นเป็นการกระทำที่ยากมากการจะแก้กิเลสให้เบาบางลงจึงต้องอาศัยธรรมะเป็นเครื่องช่วยคือความโลภซึ่งเกิดจากความตระหนี่ให้ใช้อุบายของการเสียสละและการให้เป็นเครื่องแก้คือให้ทำทานนั่นเองส่วนความโกรธนั้นเป็นไฟเป็นความร้อนที่แผดเผาให้ตัวเองให้ทุกข์จึงให้ใช้ความเย็นของเมตตาธรรมเข้าแก้คือให้แผ่เมตตาความหลงนั้นเป็นความปรุงแต่งของจิตให้ใช้การพิจารณาความเป็นจริงของธรรมชาติหรืออสุภะหรือศพเป็นเครื่องแก้เป็นต้นจิตใจของฉันสงบเย็นเป็นสมาธิแน่วแน่ความวิตกกังวลทั้งหลายหลุดออกไปจากใจนับเป็นครั้งแรกในชีวิตที่จิตใจมิได้เกาะเกี่ยวอยู่กับสิ่งใดเลยเป็นความสงบที่เย็นใสอิ่มและสุขอย่างแท้จริงสมกับคำกล่าวที่ว่าสุขใดจะเทียบกับความสงบนั้นไม่มีตัวกิเลสทั้ง3นี้เกาะจิตใจร้ายแรงมากถ้าดับได้หมดพระองค์ตรัสว่านิพพานกิเลสนิพพานหมดสิ้นได้ก็จะเป็นอริยบุคคลหรืออริยสงฆ์เจ้าไปตามลำดับสิ้นอาสวะกิเลสนั่นเองวันสุดท้ายเป็นเรื่องของมรรค8ซึ่งเป็นธรรมะที่ลึกซึ้งมากเนื่องจากมีเวลาน้อยจึงเป็นเพียงการบรรยายธรรมเท่านั้นไม่ได้เดินจงกรมหรือนั่งสมาธิด้วยคุณแม่กล่าวปิดการอบรมด้วยการนำสวดมนต์แผ่เมตตาและให้ศีลให้พรฉันได้รับรสของความสุขสงบทางใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนรู้สึกซาบซึ้งกับพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ายิ่งนักภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นชาวพุทธเพราะพุทธศาสนาเป็นศาสนาเดียวในโลกที่ชี้ทางไปสู่การดับทุกข์ให้กับมวลมนุษย์แม้หลักธรรมที่ฉันได้รับมาจากการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ดูเผินๆเหมือนกับจะเป็นหลักธรรมธรรมดาที่ชาวพุทธเกือบทุกคนรู้จักกันดีแล้วแต่แท้ที่จริงแล้วเป็นหลักธรรมที่ลุ่มลึกและลึกซึ้งมาก
และถือได้ว่าเป็นหัวใจของพุทธศาสนาเลยทีเดียวการรู้และเข้าใจธรรมะในทางโลกกับทางธรรมนั้นไม่เหมือนกันและผลที่ได้รับย่อมแตกต่างกันด้วยเพราะการรู้และเข้าใจธรรมะอย่างคนธรรมดาทั่วๆไปย่อมมีกิเลสตัณหาและอุปทานปิดบังอยู่ทำให้เห็นสภาวะธรรมะไม่ชัดเจนแต่บิดเบี้ยวไปตามอำนาจของกิเลสตัณหาและอุปทานของแต่ละบุคคลการรู้ธรรมะอย่างผู้ปฏิบัตินั้นเป็นการรู้ด้วยใจสัมผัสอีกทั้งยังเห็นสภาวะธรรมตรงตามความเป็นจริงด้วยเพราะมีศีลสมาธิและปัญญาเป็นเครื่องรองรับศีลนั้นเป็นการรักษากายวาจาใจให้เป็นปกติเป็นเครื่องป้องกันกิเลสตัณหาและอุปาทานและศีลยังเป็นรากฐานทำให้เกิดสมาธิด้วยศีลยิ่งบริสุทธิ์เพียงใดสมาธิย่อมเกิดขึ้นมากเพียงนั้นเมื่อมีสมาธิแล้วปัญญาก็จะเกิดตามมาด้วยถ้าไม่มีศีลและสมาธิแล้วปัญญาก็จะไม่เกิดการมองสภาวะธรรมก็จะรู้เข้าใจอย่างโลกแต่ไม่สามารถนำมาแก้ทุกข์ได้ศีลนั้นเปรียบเสมือนน้ำใสที่ไม่มีตะกอนโคลนตมของกิเลสตัณหาและอุปาทานสงบนิ่งด้วยสมาธิทำให้มองเห็นภาพในน้ำสภาวะธรรมชัดเจนถูกต้องตรงตามความเป็นจริงด้วยปัญญาหากน้ำขุ่นและกระเพื่อมภาพในน้ำย่อมบิดเบือนไปจากความเป็นจริง